ประกาศช่องมาดูกันไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืนกระสุนหรืออุปกรณ์แต่งปืนเราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชมเพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งานและปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอกเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อนเนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุกขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์คำเตือนจงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืนปลดกระสุนออกให้เรียบร้อยซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่นและกระสุนทะลุจอไปถูกท่านขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจคลิปนี้จะเป็นวิธีการถอดประกอบปืน Water PPK S นะครับได้พี่เบียร์นะครับมาช่วยสาธิตให้ดูนะครับโอเคพี่เบียร์เริ่มถอดเลยครับขั้นแรกก็เคลียร์ปืนนะครับเพื่อความปลอดภัยหลังจากนั้นก็ง้างนะครับพี่เบียร์ช้าๆหน่อยสิครับไม่ทันนะครับเดี๋ยวนะครับก็คือดึงกรงไกออกมานะครับแบบนี้นะฮะจากนั้นใช้เหรียญบาทนะครับเอาเหรียญบาทเนี่ยไปหนุนไว้แบบนี้นะครับระหว่างกรงไกกับเฟรมปืนนะฮะโอเคไงต่อครับจากนั้นก็ดึงสไลด์ถอยหลังมาแล้วก็ยกสไลด์ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยออกไปด้านหน้าต้องออกแรงเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าสปริงมันค่อนข้างแข็งนะฮะในจังหวะที่เราดึงถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นมาจากนั้นก็ถอดสปริงรีคอยล์ออกมานะครับถอดมาจากลำกล้องแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่เบียร์ใช่ครับก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับเมื่อล้างเสร็จก็เอาสปริงรีคอยล์เสียบเข้าไปในลำกล้องนะคข้อรับควรระวังคือมันจะมี2ฝั่งนะครับฝั่งหลวมนี่ไม่ใช่ต้องใส่ฝั่งฟิตนะครับถ้าเอาฝั่งหลวมใส่เข้าไปปืนยิงอาจจะติดขัดนะครับผมต้องใส่สปริงฝั่งที่ฟิตเข้าไปนะครับอย่างนี้เพราะว่าสปริงมันมี2ฝั่งหลวมอย่าใส่นะครับเพราะว่าปืนจะติดต้องใส่ฝั่งฟิตนะครับสปริงใส่เข้าไปจากนั้นก็เอาใส่เข้าไปในสไลด์แบบนี้นะครับเล็งดีๆนะครับแล้วก็ดึงมาแล้วก็กดด้านหลังลงใช่ไหมครับใช่ครับมันก็จะเข้าล็อกของมันพอดีนะฮะจากนั้นก็ดึงกรงไกเหรียญก็จะหล่นลงไปแล้วก็เสียบกรงไกเข้าไปในเฟรมปืนเหมือนเดิมนะครับแบบนี้อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะใช่ครับลองดูซิโอเคเรียบร้อยครับวิธีการถอดประกอบปืน Water PPKS นะครับ